ณที่ราบสูงกีซ่ามหาพีระมิดแห่งกีซ่าทั้ง3ตั้งตระหง่านดึงดูดสายตาของผู้คนทั่วโลกประกอบไปด้วยคูฟูคาเฟรและพีระมิดเมนคูเรคลิปนี้เราจะมาพูดถึงพีระมิดเมนคูเรซึ่งเป็นน้องเล็กสุดในหมู่มหาพีระมิดที่ล่าสุดนั้นมีการค้นพบครั้งใหม่ทางวิทยาศาสตร์ที่นำโดยทีมนักวิจัยนานาชาติพวกเขาสแกนพบพื้นที่ว่างเปล่าด้านในซึ่งคาดว่าจะเป็นโพรงบริเวณที่คาดว่าจะเป็นทางเข้าแห่งที่2ของพีระมิดแห่งนี้ครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับพีระมิดเมนคูเรสร้างขึ้นเพื่อเป็นสุสานของฟาโรห์เมนคูเรแห่งราชวงศ์ที่ 4 มีความสูงดั้งเดิมประมาณ 65.5 เมตรซึ่งเล็กที่สุดในบรรดา 3 มหาพีระมิดแห่งกิซ่าความพิเศษของพีระมิดองค์นี้คือสถาปนิกโบราณใช้หินอัสวานแกรนิตกรุผิวบริเวณส่วนล่างของพีระมิดส่วนด้านบนนั้นกรุด้วยหินปูนซึ่งเป็นหินที่มีความแข็งและมีมูลค่าสูงมากทว่าการสวรรคตอย่างกระทันหันของฟาโรห์ทำให้การก่อสร้างหยุดชะงักโดยมีเพียงหิน 16-18 ชั้นล่างเท่านั้นที่ก่อสร้างเสร็จแล้วอย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของหินแกรนิตได้ช่วยปกป้องพีระมิดจากการถูกทำลายในปี 1196 สุลต่านอันมาลิดอันซาอิสอุสมานบุตรชายของซาลาดินได้สั่งระดมคนงานนับพันเพื่อรื้อถอนมหาพีระมิดแห่งกิซ่าโดยเริ่มจากพีระมิดเมนคูเรซึ่งกระบวนการรื้อถอนนั้นดำเนินไปอย่างยากลำบากคนงานต้องใช้ลิ่มและคานงัดพร้อมกับระบบเชือกดึงเพื่อขยับหินออกอย่างทุลักทุเลเมื่อบล็อกหินขนาดมหึมาร่วงหล่นลงมาหินจะปักจมลึกลงไปในผืนทรายร้อนระอุทำให้ต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาลในการงัดขึ้นมาเพื่อลากไปทิ้งสุดท้ายสุลต่านที่พยายามรื้อถอนตลอด8 เดือนเต็มก็ต้องยอมแพ้ทิ้งไว้เพียงรอยแหว่งขนาดใหญ่ทางทิศเหนือที่รู้จักกันในนามบาดแผลแห่งอุสมานในปัจจุบันพีระมิดแห่งนี้ก็ยังคงเป็นศูนย์กลางของข้อพิพาทต้นปี 2024 ประเทศอียิปต์ได้ประกาศโครงการแห่งศตวรรษเพื่อนำหินแกรนิตที่ร่วงหล่นกลับไปติดตั้งบนพีระมิดใหม่โครงการนี้ถูกนักวิชาการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนในที่สุดคณะกรรมการพีระมิดเมนคูเรก็มีมติเป็นเอกฉันท์คัดค้านการนำบล็อกหินแกรนิตกลับไปติดตั้งและส่งรายงานต่อรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและโบราณวัตถุเพื่อรักษาสภาพทางประวัติศาสตร์ที่แท้จริงเอาไว้บาดแผลทางประวัติศาสตร์ไม่ได้มีเพียงรอยร้าวบนกำแพงเพราะย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 19 การขุดค้นทางโบราณคดียังคงมีการใช้วิธีการที่รุนแรงในปี 1837 พันเอกโฮเวิร์ดไวส์ได้ใช้ดินปืนระเบิดเปิดทางเข้าไปยังห้องฝังศพของเมนคูเรสิ่งที่พบคือโลงศพหินบาซอลต์สีดำขนาดใหญ่น้ำหนักเกือบ3 ตันที่งดงามล้ำค่าแม้จะไม่มีอักษรภาพจารึกอยู่แต่ภายนอกของโลงศพถูกแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจงด้วยลวดลายพาเลสฟาซัสหรือลวดลายหน้าบันพระราชวังซึ่งเป็นศิลปะขั้นสูงของอียิปต์โบราณพันเอกไวส์อ้างว่าเพื่อปกป้องโลงศพนี้จากการถูกทำลายจึงสั่งให้เคลื่อนย้ายออกไปจากพีระมิดและนำขึ้นเรือสินค้าสัญชาติอังกฤษชื่อบีทริสเพื่อส่งไปยังประเทศอังกฤษในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี 1838 ทว่าเรือลำนี้กลับเผชิญพายุและอับปางลงในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทำให้โลงศพนี้จมหายไปโดยคาดว่าอาจจะจมอยู่นอกชายฝั่งเมืองกาตาเฮนาประเทศสเปนหรือใกล้กับมอลตาซึ่งหากโลงศพนี้ไม่ได้สูญหายและมีการค้นพบในปัจจุบันมูลค่าทางประวัติศาสตร์ของโลงศพจะประเมินค่าไม่ได้และอาจนำมาซึ่งข้อพิพาททางกฎหมายสิทธิครอบครองระหว่างอียิปต์สเปนและอังกฤษขณะเดียวกันชิ้นส่วนโลงศพไม้ที่พบบริเวณใกล้เคียงซึ่งจารึกพระนามของเมนคูเรถูกส่งกลับไปยังอังกฤษอย่างปลอดภัยทางเรืออีกลำพบว่าแท้จริงแล้วถูกสร้างขึ้นใหม่ในยุคซาอิดหรือเกือบ 2,000 ปีให้หลังจากการสวรรคตของฟาโรห์ส่วนเศษกระดูกมนุษย์ที่พบอยู่ภายในเมื่อนำไปตรวจหาอายุด้วยคาร์บอนกัมมันตรังสีก็พบว่าเป็นของมนุษย์ในยุคคอปติก
หรือยุคอิสลามตอนต้นส่วนร่างของเมนคูเรที่แท้จริงนั้นได้หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยมานานนับพันปีแล้วท่ามกลางประวัติศาสตร์แห่งการสูญเสียปริศนาใหม่ได้ถูกจุดประกายขึ้นในปี 2019 เมื่อสไตล์แวนเดนโฮเวนสถาปนิกและนักวิจัยอิสระได้ตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติบนกำแพงทิศตะวันออกของพีระมิดในขณะที่หินแกรนิตส่วนใหญ่รอบพีระมิดยังคงมีผิวสัมผัสที่ขรุขระและยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่กลับมีพื้นที่เฉพาะส่วนนี้ที่มีขนาดกว้าง6เมตรและสูง4เมตรทางทิศตะวันออกที่ได้รับการสกัดและขัดเรียบอย่างประณีตบรรจงรูปแบบของการขัดหินเรียบในลักษณะนี้ตรงกับรูปแบบของหินที่อยู่ล้อมรอบทางเข้าหลักทางทิศเหนือของพีระมิดอย่างไม่ผิดเพี้ยนซึ่งในงานสถาปัตยกรรมอียิปต์โบราณการขัดผิวหินแกรนิตที่แข็งแกร่งต้องใช้แรงงานและเวลาทวีคูณการขัดเรียบจึงน่าจะเกิดขึ้นโดยมีจุดประสงค์ข้อสังเกตนี้จึงนำมาสู่สมมติฐานที่ท้าทายวงการโบราณคดีว่าพีระมิดแห่งนี้อาจจะมีทางเข้าแห่งที่2ซ่อนอยู่เบื้องหลังกำแพงหินขัดเรียบนี้เพื่อพิสูจน์ข้อสันนิษฐานดังกล่าวโดยไม่ทำลายโบราณสถานโครงการสแกนพีระมิดซึ่งเป็นการรวมตัวของนักวิจัยจากอียิปต์ฝรั่งเศสญี่ปุ่นและเยอรมนีได้ก้าวเข้ามามีบทบาทโดยโครงการนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปลายปี 2015 ภายใต้ความร่วมมือระหว่างกระทรวงโบราณสถานอียิปต์และคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยไคโรเพื่อสำรวจโครงสร้างภายในของมหาพีระมิดด้วยเทคโนโลยีที่ไม่ทำลายทางกายภาพโครงการนี้ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากผลงานในปี 2017 ที่ค้นพบสแกนพีระมิดบิ๊กวอยโพรงขนาดใหญ่ความยาวกว่า30เมตรที่ซ่อนอยู่เหนือแกรนด์แกลเลอรี่ในพีระมิดคูฟูในปี 2023 ทีมวิจัยยังยืนยันตำแหน่งและรูปทรงของ North Face Corridor อุโมงค์ลับความยาว9เมตรเบื้องหลังโครงสร้างรูปตัว V เหนือทางเข้าหลักพีระมิดคูฟูอีกด้วยผลงานอันโดดเด่นนี้ทีมวิจัยจึงได้รับมอบหมายให้นำแนวทางการทดสอบแบบไม่ทำลายหรือ Non-destructive testing มาใช้ประเมินโครงสร้างภายในพีระมิดเมนคูเรโดยประสานเทคโนโลยี3รูปแบบเข้าด้วยกันเทคโนโลยีแรกคือ Electrical Resistivity Tomography หรือการปล่อยกระแสไฟฟ้าลงไปในหินหากกระแสไฟฟ้าเดินทางผ่านอากาศที่อยู่ในโพรงว่างค่าความต้านทานไฟฟ้ามักสูงกว่าหินรอบข้างอย่างมากเทคโนโลยีที่2คือ Ground Penetrating Radar ซึ่งเป็นการส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูงทะลุลงไปในพื้นผิวเมื่อคลื่นกระทบกับความว่างเปล่าคลื่นจะสะท้อนกลับมาให้เห็นเป็นรูปทรงและเทคโนโลยีที่3คือ Ultrasonic Testing หรือการใช้คลื่นเสียงความถี่สูงส่งผ่านเนื้อหินเพื่อวาดขอบเขตช่วยระบุขอบเขตและตำแหน่งของรอยต่อใต้ผิวได้การสแกนผ่านหินแกรนิตที่หนาและแข็งเป็นความท้าทายทางวิศวกรรมขั้นสูงการใช้เครื่องมือเพียงชนิดเดียวอาจให้ผลลัพธ์ที่คลาดเคลื่อนแต่เมื่อทีมวิจัยนำข้อมูลจากทั้ง3เทคโนโลยีมาซ้อนทับกันด้วยเทคโนโลยี Image Fusion วินาทีแห่งการค้นพบก็มาถึงภาพจากการสแกนปรากฏเป็นสัญญาณความผิดปกติทางกายภาพอย่างชัดเจน2จุดซ่อนอยู่ตื้นๆเบื้องหลังแผ่นหินแกรนิตที่ขัดเรียบทางทิศตะวันออกจุดแรกเรียกว่า Anomaly A1 เป็นโพรงอากาศขนาดประมาณ 1.5 คูณ 1.0 เมตรซ่อนอยู่ลึกลงไปจากพื้นผิวประมาณ 1.4 เมตรบริเวณด้านหลังของหินแกรนิตรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูส่วนจุดที่2นั้นเรียกว่า Anomaly A2 เป็นโพรงขนาดประมาณ 0.9 คูณ 0.7 เมตรซ่อนอยู่ตื้นกว่าเล็กน้อยที่ความลึก 1.13 เมตรสัญญาณจากทั้ง3เทคโนโลยีสอดคล้องกันว่าความผิดปกติทั้ง2มีลักษณะเข้ากันได้กับโพรงอากาศหลังหินแกรนิตผลจากการสแกนหลายวิธีและการจำลองเชิงตัวเลขสนับสนุนว่าความผิดปกติทั้ง2น่าจะเป็นโพรงอากาศแต่ถึงแม้จะมีโพรงข้อมูลจากเรดาร์และคลื่นเสียงก็ยังไม่ยืนยันหน้าที่ของความผิดปกติทั้ง2หรือชี้ขาดว่าเป็นส่วนของทางเข้าที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยโพรงเหล่านี้ตั้งอยู่ลึกลงไปหลังเปลือกหินแกรนิตและอยู่เบื้องหลังพื้นที่ผิวขัดเรียบอย่างพอดิบพอดีอย่างไรก็ตามเทคโนโลยีคลื่นความถี่ในปัจจุบันมีข้อจำกัดเมื่อต้องเผชิญกับมวลหินแกรนิตที่หนาแน่นทำให้มองเห็นเพียงจุดเริ่มต้นของโพรงเหล่านี้เท่านั้นในขณะนี้ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าโพรงทั้ง2มีความลึกเข้าไปอีกกี่เมตรหรือเชื่อมต่อกับโครงสร้างใดในใจกลางพีระมิด
ปัจจุบันมีทฤษฎีหลัก2ข้อที่พยายามอธิบายการมีอยู่ของโพรงอากาศนี้ทฤษฎีแรกคือทางเข้าลับแห่งที่2ซึ่งสอดคล้องกับข้อสังเกตเรื่องของการขัดผิวหินโพรงนี้อาจจะเป็นช่องทางเข้าออกที่สถาปนิกออกแบบไว้เพื่อใช้งานในระหว่างการก่อสร้างเช่นเป็นช่องทางสำหรับขนส่งบล็อกหินขนาดใหญ่ก่อนที่จะตั้งใจปิดผนึกและขัดผิวทับในภายหลังทฤษฎีที่2คือโครงสร้างระบายแรงกดทับจากบทเรียนการค้นพบ North Face Corridor ในพีระมิดคูฟูซึ่งอยู่หลังโครงสร้างรูปตัว V เหนือทางเข้าหลักซึ่งแม้จะยังไม่ทราบหน้าที่ที่แน่ชัดแต่ทฤษฎีนี้อธิบายว่าโพรงทั้งสองในพีระมิดเมนคูเรก็อาจจะถูกออกแบบมาด้วยหลักการทางวิศวกรรมเดียวกันคือเพื่อพยุงโครงสร้างของช่องทางบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องล่างการไขปริศนาพีระมิดเมนคูเรโดยเทคนิคมิโอกราฟีจากรังสีคอสมิกการวิเคราะห์ผลเพื่อศึกษาส่วนต่อเนื่องภายในยังดำเนินอยู่รวมไปถึงความหวังที่จะใช้กล้องเอนโดสโคปขนาดจิ๋วสอดผ่านรอยแยกเล็กๆเพื่อให้ได้ภาพถ่ายภายในที่ชัดเจนเหมือนที่เคยทำสำเร็จมาแล้วในพีระมิดคูฟูในอดีตมนุษย์ใช้เครื่องมือสกัดหินเพื่อทำลายหรือใช้ระเบิดดินปืนเพื่อขุดค้นจนสูญเสียโบราณวัตถุสำคัญไปมาจนถึงปัจจุบันวิทยาศาสตร์ได้มอบเทคโนโลยีที่สามารถสำรวจโครงสร้างภายในได้โดยไม่ต้องทำลายโบราณสถานการค้นพบที่พีระมิดเมนคูเรถือเป็นก้าวสำคัญของการศึกษามรดกโลกด้วยวิธีการที่ไม่ส่งผลกระทบต่อประวัติศาสตร์อันประเมินค่าไม่ได้เราคงต้องจับตาดูกันต่อไปครับว่าโพรงปริศนาเบื้องหลังกำแพงหินขัดเรียบแห่งนี้คือห้องลับที่โลกตามหาหรือจะเป็นเพียงฟันเฟืองทางวิศวกรรมที่ซ่อนอยู่ใต้เงาของมหาพีระมิดแห่งนี้กันแน่